2 กิโลเมตรตรงนี้รถเยอะไม่ถ่ายรูปก่อนนะ ค่อยสั่งไม่พูดเลยได้ไหม ทำมันอยู่ที่งานประชุมกันแล้วแค่นี้แหละไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายก่อนโคตรอยู่นานเนี่ยมุมเนี้ยสวยเขียวขจีเลยอะข้างหลังอะทำหน้าแบบลิปดาทำอย่างนี้เหรอ บ้าถ่ายวิดีโออุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน Welcome to King Jet Destination ครับไม่มีคนจอดอยู่นะ เอาไหมฮะเอาไงไม่เอานี่มีคนลงไปแล้วด้วยไม่เอามาถึงแล้ว มีรถนี่ด้วยเราจอดแล้วแก่งกระจานค่ะระวังรถนะคุณอ๋อตีนชาไหนถึงไหนบอกสิห่างแก่นเป็นเดือนกันนะฮะ
ระวังตกเลยว่าลมเย็นถ้าสับตัวไปก็ไม่ต้องเก็บนะหายไปเลยถ่ายอะไร รถนะ รถเฉี่ยวตูด ถ้าเรารับไม่ได้ดีกว่าแล้วพี่โชนกับน้ำนี่อยู่ตรงไหนวะสะพานแขวนอะ สะพานแขวนต้องไปอีกหน่อยหนึ่งไปด้วยเหมือนเดิมไหมล้อไม่เหมือนเดิมนะ เขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตก ไหนฝนตก เหมือนเดิมไหม กับขึ้นครับไปกับขวาส่วนใหญ่ก็คล้ายๆเดิมนี่เขามีคูเปอร์ของฟาร์มอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะจะมีแอป แต่ตอนนั้นมันคือคืนกว่า โดนย้ายโดนย้ายตอนแรกมาอยู่ตรงนู้น แต่ตอนนั้นมันคือคืนกว่า เพราะว่ามันหลายปีมาแล้ว น่าจะเป็นวันหยุดด้วยหรือเปล่าเราต่อมาก็วันธรรมดา แป๊บเดียว ชิงช้า ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะ เฮ้ยทิศ เพี้ยถ้ารุนแรงจะไม่ให้ เราจะให้ตัวที่น้อมน้ำที่สุดเอาไปเลยทิศเฮ้ย ให้มันสปีด มันบอกคุณไม่แดกก็ได้ อะไรนี่อะไรเฉยๆค่อยๆหนึ่งคนละตัว รู้จักไหมประชาธิปไตยอย่ากินนิ้วกูก็พออย่ากินนิ้วกูก็พอ ไอตัวเล็ก ไปตัวเล็กเฮ้ยแย่งกันอีกไหนลองแม่สิแม่ไอตัวนั้นไม่ได้กินเลยตัวแม่ แม่บอกมึงกินไปเถอะหมดแล้ว ไม่มีแล้ว ดู
สายตาอย่างมีความหวังแล้วก็ลงไป พอไม่มีแครอทแล้วก็หมดประโยชน์แล้วม ไม่มีแล้ว กินบ้าถุงไหมกินถุงไหมล่ะ ดูไปทำหน้าไม่มีแล้วทิศหมดแล้วนี่กินไม่ได้นี่ไม่ใช่แครอทนี่คือแคนนอน เป็นอะไรวะ โอ้โหแคนนอน กุ้งแช่น้ำปลา มีกระเทียมมาอีกอยู่ข้างบนเลยเอามาเรียงที่ไหน ข้างห้องแอร์หมุนหมุนหมุนมาฝั่งขวาซ้ายสวยมากนกนี่แบบบินไม่เกรงใจเลยนะ กินโฉบแบบโฉบเขียวหน้าโฉบกิน กินไปสินกเป็นโรคไตแน่เค็มไปดิระวังเหยียบเปลือกหอยนะ ดูอะไรอะแมงกะพรุนเหรอ อย่าเหยียบนะอย่าโดนแสงแน่นอน แหมบอกตัวเองเถอะตัวเองใส่ไม่ใส่รองเท้า กด ตอนรับ อะ น้องอะเคยโดนเขา บอยไปไกลหน่อยจะโตด จะโตดจริงๆ ตลก อ๋อใช้เท้าเขี่ยใช้เท้าเขี่ยอ๋อใช้เท้าเขี่ย
กิ่งไม้ดีกว่ากิ่งไม้ก่อนไอ้จัดที่เราอยู่อะไรเนี่ย ข้างหน้ามีเด็ก หยิบของแกไปนี่ไงหินเขียนว่าอะไรเนี่ย เขียนว่า บอยนุชก็ได้ บอยนุช BO จะรอดไหมนั่นน่ะ ยังมีความพยายามในการเขียน พอแล้ว แสงไม่มีแล้วเนี่ย สลายไปแล้ว ถ่ายไม่ทัน เล่นติ๊กต็อกกันไหม